แหมอ้วนเล่นจ้าเอกกับเขาอ่ะมันร้ายเนี่ยมันร้ายแอบถ่ายเนี่ยแหมเห็นผู้หญิงแล้วก็มาเล่นแหมความสุขอ้วนมีความสุขไม่แอบเขาพี่เขาหายไปไหนแล้ววะพี่เขาหายไปแล้วอะอยู่ไหนอะพี่เขาอยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอะหน้าตามีความสุขอ้วนมันจะไปกันใหญ่แล้วนะเราอ้วนหายอยู่นี่เหรอแหมเล่นกับหญิงอีกแล้ว